สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมารีวิวนะครับสำหรับตัว EA ที่เราเขียนกันในคอร์ส Advanced แต่ว่าผมได้มีการปรับการแสดงผลแล้วก็แก้โค้ดนิดนึงนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับคนที่ลงเรียนคอร์ส Advanced นะครับหรือว่าซื้อวิดีโอคอร์ส Advanced ก็สำหรับตัวนี้ผมจะแจกให้กับคนที่ไม่ได้เรียนได้ลองใช้ดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้โค้ดเนี่ยก็ต้องซื้อวิดีโอคอร์ส Advanced นะครับก็จะมีโค้ดพร้อมคำอธิบายวิธีการเขียนนะครับโอเคงั้นถามว่าระบบกริดเนี่ยสำหรับ EA ตัวนี้ทำงานยังไงนะครับผมเคยแจกกริดไปแล้วแต่ว่าอันนั้นเป็นตัวที่เอาไว้ back test นะครับแล้วก็อาจจะใช้จริงได้บ้างนะแต่ว่ามันไม่ได้ดีเหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะมา proof ให้ดูว่าการเรียนคอร์ส Advanced ให้อะไรทำไมถึงต้องเรียนนะครับเพราะว่าระบบกริดเนี่ยมันสำคัญที่เรื่องของราคาแล้วก็การตั้ง pending การตั้งไม้การวางล็อตซึ่งคอร์ส Advanced จะสอนว่าทำยังไงให้มัน work นะครับให้มันไม่ให้มันตั้งล็อตถูกแล้วถึงแม้ว่าจะโดนปิดไปก็ยังเปิดกลับมาถูกได้นะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์อุบิเหตุต่างๆเดี๋ยวเรามาลองดูผล back test ดูก่อนต้องบอกก่อนว่าระบบกริดถ้าตั้งมาจิ้นสูงๆเนี่ยยังไงก็ไม่ล้างนะครับเพราะว่าคือถ้าตามทฤษฎีก็คือราคามันต้องไซด์เวย์อะถ้ามันไม่มีทางที่ราคาจะขึ้นอย่างเดียวหรือลงอย่างเดียวนะครับแต่ในทางปฏิบัติมันก็ไม่รู้ว่ามาจิ้นมันต้องสูงแค่ไหนมันถึงจะพอทุกกรณีนะครับฉะนั้นเราก็อย่าถ้าเราใส่เงินไปมากๆแล้วเราโดนกระชากแรงๆมันก็มีความเสี่ยงที่จะล้างพอร์ตเหมือนกันอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับมันไม่มีระบบไหนที่จะปลอดภัย100%แต่ว่าถ้าในช่วงที่เราคิดว่าตลาดมันไม่มีข่าวเนี่ยแล้วเราเปิดประมาณช่วงไซด์เวย์ที่แบบตลาดเงียบๆแกว่งไปแกว่งมาขึ้นลงเนี่ยยังไงระบบกริดมันก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารความเสี่ยงของเราว่าเราจะเปิดตอนไหนนะครับโอเคงั้นเราเรามาดูก่อนว่าการทำงานมันเป็นยังไงถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็กำไรไปเรื่อยๆนะครับซึ่งคอนเซปต์มันง่ายมากๆนะครับสำหรับระบบกริดคือเราเปิด buy กับ sell พร้อมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานผมจะไม่สคริปต์แล้วนะคือเรามาดู buy กับ sell พร้อมกันอย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าราคามันขึ้นไปเราเปิดเซลล์ไปเรื่อยๆแล้วราคามันย่อลงมานิดนึงเราก็ปิดกำไร buy ก็เหมือนกันนะครับเรามาดูการทำกำไรมันนะเนี่ยมันก็ TP ไปนะครับออเดอร์แรกออเดอร์ที่11นั่นเองก็คือออเดอร์นี้ก็คือถ้ามันเริ่มมามันจะเปิด buy กับ sell พร้อมกันแล้วถ้าเกิดฝั่งไหนชน TP ก็ชนไปแต่มันไม่มี stop loss นะครับเท่ากับว่า EA ตัวนี้มันมีล้างพอร์ตนะแต่ไม่มีขาดทุนก็คือมันเปิดไปเรื่อยๆจนหมดพอร์ตเลยนะครับทีนี้ก็ต้องบริหารความเสี่ยงนิดนึงนะครับอย่าว่าใส่เงินเท่าที่เรารับความเสี่ยงได้นะครับอันนี้ก็บายกับเซลใช่ไหมครับมันก็จะเปิดไปแล้วมันก็จะได้กำไรอย่างเดียวนะครับทีนี้ก็จะเปิดออเดอร์อีกได้กำไรอีกทีนี้หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบในระบบของการเบิ้ลล็อตเราก็ไม่ต้องเบิ้ลก็ได้นะครับใส่มาติงเกลเป็น1 EA ตัวนี้ก็จะไม่เบิ้ลล็อตนะครับแล้วถามว่าถ้าไม่เบิ้ลล็อตมันยังกำไรอยู่ไหมคือถึงไม่เบิ้ลล็อตมันก็ยังกำไรอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะกำไรไม่ดูเดือดเหมือนเบิ้ลล็อตนะครับมันก็อาจจะกำไรช้าหน่อยนะครับแล้วก็มันมีความเสี่ยงที่มันจะปิดออเดอร์ช้าเพราะว่ามันเนื่องจากพอมันไม่เบิ้ลล็อตเนี่ยมันจะปิดออเดอร์ได้ช้ากว่าเบิ้ลล็อตเพราะว่าการเบิ้ลล็อตเนี่ยมันเหมือนการทำให้ราคาเฉลี่ยเนี่ยมันเข้าใกล้ราคาปัจจุบันมากขึ้นนะครับทำให้ take profit ได้ไวขึ้นถ้าไม่เบิ้ลล็อตเนี่ยดูอย่างกราฟอย่างนี้นะครับมันก็ได้กำไรครับแต่ได้น้อยแล้วก็ปิดชุดหนึ่งเวลาเปิดเวลามันขาดทุนไปแล้วเวลามันจะปิดมันก็จะปิดช้าปิดยากอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับซึ่งเราสามารถไปลองเทสกันเองได้นะว่าเราชอบแบบไหนแต่ว่าข้อดีของการไม่เบิ้ลล็อตก็มีนะครับก็คือมันก็เวลาขาดทุนมันก็จะไม่เยอะนะแต่ว่าเนี่ยเมื่อจากพอมันไม่เบิ้ลล็อตเนี่ยนะครับพอผมปิดออเดอร์เนี่ยจะเห็นว่ามันมีออเดอร์ล็อต0.1ค้างเลยนะครับซึ่งไอออเดอร์พวกนี้ที่มันปิดพร้อมกันหมดเนี่ยสุดท้ายกำไรรวมเราก็ยังกำไรอยู่นิดนึงนะแต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าราคาเนี่ยตอนที่มันเปิดแล้วราคามันวิ่งเลยไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างเซลล์เนี่ย
กับบายพวกนี้ถ้าเกิดสมมติเราเบิ้ลล็อตเนี่ยคือถ้ามันผิดทางนิดนึงเนี่ยมันก็กลับมาได้นะอย่างราคาเฉลี่ยตอนนี้ของบายเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่านี้ของเซลล์อยู่เท่านี้ซึ่งมันการที่จะเซลล์ที่มันจะได้กำไรแล้วมันปิดได้หมดเนี่ยมันจะต้องลงไป50จุดจากราคาเฉลี่ยนะครับซึ่งราคาตอนนี้มันกับราคาเฉลี่ยห่างกันเป็น100จุดเลยฉะนั้นโอกาสที่มันจะไปลงไป50จุดมันก็เลยยากมันก็เลยไม่ได้ปิดนะครับเนี่ยคือผลของการที่เราไม่เบิ้ลล็อตนะครับทีนี้ถ้าเราเบิ้ลล็อตน้อยลงเช่นเบิ้ลแค่ 1.5 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลที่แตกต่างออกไปซึ่งอันเนี้ยยิ่งเบิ้ลมากความเสี่ยงก็จะมากนะครับซึ่งแต่ความเสี่ยงมากโอกาสปิดก็มากเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราล็อตน้อยมันจะคือหลักการของตัวนี้คือถ้าล็อตน้อยมันก็จะยิ่งปิดช้าเพราะว่ามันไม่ได้เวทราคาเฉลี่ยให้มันใกล้กับราคาปัจจุบันมากขึ้นถึงมันจะกลับไปถูกทางมันก็ยังปิดช้าอยู่ซึ่งอันเนี้ยสามารถดูค่าจากราคาเฉลี่ยที่ผมแสดงให้ดูได้นะครับจากการแบ็กเทสดูเนี่ยก็จะเห็นได้นะครับว่าพอเราเพิ่มล็อตเป็น 1.5 ก็ทำให้การปิดออเดอร์ปิดได้ไวขึ้นก็มีออเดอร์ค้างน้อยลงแล้วก็กำไรก็ได้เยอะขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อกี้นะครับแต่ก็มีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นระบบที่หลายๆคนจ้างผมเขียนแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้นะครับคือระบบกริดเนี่ยมันคอนเซปต์เดียวกันหมดแต่เวลาแต่ละคนที่จะเอาไปใช้เนี่ยมันอาจจะเอาไปใช้กันใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนเป๊ะนะครับแต่คอนเซปต์ของระบบกริดก็คือประมาณนี้ก็คือเปิดออเดอร์เป็นแผงนี่นะครับไม่มีอะไรมากแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็อาจจะไปสอนกันคนละแบบแต่โดยหลักการแล้วก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครสงสัยว่าผมไปใช้ระบบกริดนี้อ้างอิงมาจากไหนก็ลองไปหาใน Google ก็ได้นะครับว่าเป็นระบบกริดซิสเต็มซึ่งคอนเซปต์ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็จะเห็นการเปิดออเดอร์เป็นแผงแบบนี้แหละทุกคนที่อธิบายนะครับเป็นระบบที่มีมานานแล้วครับก็ถือว่าไปทดสอบแบ็กเทสกันพอสมควรนะครับทีนี้ต่อมาถ้าเรามา forward test ดูบ้างล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัวฟรีตัวนี้ฟรีกิจ EA ตัวนี้เนี่ยการทำงานเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าจะเปิดออเดอร์นะครับเรียงกันเป็นแถวนะซึ่งความพิเศษของมันก็คือต่อให้เราเกิดปัญหาต้องรีสตาร์ทเครื่องหรือเรา remove EA ออกแล้วใส่เข้าไปใหม่ EA ก็ไม่รวนนะครับเนี่ยใส่เข้าไปใหม่นะครับทีนี้ผมไปปิดตัวเนี้ยปุ๊บมันก็กลับมาเปิดที่เดิมนะจะเห็นว่ามันแหว่งไปเนี่ยเห็นปะถ้าใครดูวิดีโอนะครับจะเห็นว่าเส้นมันหายไปแต่จะมีเส้นเดิมกลับมานะครับก็หมายความว่าถ้ามันมีปัญหาแล้วออเดอร์ปิดไปมันจำได้มันก็เปิดกลับที่เดิมจุดเดิมล็อตเดิมนะครับแต่ว่า input เนี่ยตั้งให้เท่าเดิมด้วยนะถ้าตั้งไม่เท่าเดิมจะไม่เหมือนเดิมนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะไปลองใช้ดูได้แล้วถ้าใครอยากเขียน EA แบบนี้ได้นะครับอยากดูโค้ดอยากรู้ว่าโค้ดแต่ละบรรทัดทำงานยังไงสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ตรงอีเมลนี้นะครับหรือเข้ามาพูดคุยกันใน Facebook ก็ได้นะครับก็แต่แนะนำว่าให้ลองดูใน YouTube นี้ก่อนก็จะมีหลายวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการสอนเขียนคือสำหรับตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในบัญชีจริงได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากเขียนเนี่ยก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็น EA ที่ผมแจกให้ใช้อยู่แล้วซึ่งจะไม่มีการล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยตอนนี้มันได้กำไรแล้วนะครับปิดไปก่อนแล้วเปิดมาใหม่โอเคก็เอาไปใช้ได้นะครับส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบในการเขียนโปรแกรมหรือว่ามีความสนใจอยากจะเรียนรู้ศาสตร์นี้นะครับก็แนะนำให้มาเรียนด้วยกันได้นะครับโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ก็เท่านี้นะครับยังไงถ้าชอบหรือว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็สามารถบอกต่อเพื่อนๆนะครับหรือว่าเอาไฟล์ไปแจกได้เลยนะครับดาวน์โหลดที่ description ด้านล่างนี้นะครับก็มีลิงก์อยู่นะครับดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยสามารถใช้ได้ทุกโบรกนะครับทุก time frame ทุกคู่เงินนะครับขอบคุณครับ